บุตรของพระแม่คงคาไม่มีใครฆ่าเขาตายได้ สวัสดีครับทุกคนครับผมนิกเองครับมหาภารตะในตอนนี้เนี่ยนะครับคือจุดเริ่มต้นของชายผู้จุติลงมาจากสวรรค์และเกิดมาจากครรภ์ของพระแม่คงคาเรื่องราวของเขาจะเป็นยังไงเดี๋ยวมารับชมกันได้เลยครับกับมหาภารตะตอนที่3กำเนิดผีสมะชายผู้ฆ่าไม่ตายค่ะเพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบคลิปของช่องดูดีและยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามเอาไว้หน่อยนะครับถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปฟังกันเลยครับผมบนสวรรค์อันเป็นที่อยู่ของเทพบุตรและเทพธิดาทั้งหลายนั้นยังมีเทพบุตรกลุ่มหนึ่งครับที่ชื่อว่าคณะวสุเทพเทพกลุ่มนี้เนี่ยมีสมาชิกทั้งหมด8คนพวกเขาชอบไปเที่ยวเล่นหาความสุขด้วยกันอยู่เป็นประจำจนกระทั่งวันหนึ่งครับภรรยาของเทพทยุหัวหน้าของคณะวสุเทพได้มีโอกาสไปเห็นโคนันทินีสมบัติศักดิ์สิทธิ์ของฤาษีวสิทธิ์แล้วเกิดนึกอยากจะได้ขึ้นมาเพราะว่าโคนั้นไม่ใช่โคธรรมดานะครับทุกคนแต่เป็นโคทิพย์ที่สามารถบรรดาลอาหารเครื่องหอมเครื่องประดับกองทัพและทรัพย์สมบัติได้ตามใจปรารถนาและลมหายใจของนางโคนั้นก็ยังทำให้ผืนป่ารอบอาสมของฤาษีวสิทธิ์เต็มไปด้วยพลังศักดิ์สิทธิ์ด้วยเทพทยุเนี่ยก็หลงตามคำของภรรยาเขาจึงไปชักชวนเพื่อนๆให้ไปขโมยโคนันทินีจากฤาษีวสิทธิ์แต่ทว่าคณะวสุเทพนั้นทำไม่สำเร็จถูกฤาษีวสิทธิ์จับได้ซะก่อนด้วยความโมโหเนี่ยแหละครับฤาษีวสิทธิ์จึงสาปให้คณะวสุเทพทั้ง8คนให้พวกเขาจุติลงไปชดใช้กรรมอยู่ในโลกมนุษย์และให้เทพทยุตัวต้นคิดอยู่ชดใช้กรรมบนโลกมนุษย์ให้นานที่สุดเท่าที่มนุษย์คนหนึ่งจะอยู่ได้คำสาปของฤาษีวสิทธิ์เนี่ยแหละครับทำให้เหล่าคณะวสุเทพสำนึกผิดและรู้สึกหวาดกลัวอย่างมากพวกเขาจึงรีบเดินทางไปขอความช่วยเหลือจากพระแม่คงคาเทพีแห่งสายน้ำอันศักดิ์สิทธิ์ผู้มีความเมตตาต่อทุกสรรพชีวิตและก็เป็นสายน้ำที่สามารถชำระมลทินบรรเทาบาปนำดวงวิญญาณให้พ้นจากความเศร้าหมองได้เมื่อพระแม่คงคาได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดนางก็เห็นใจแม้จะเข้าใจดีว่าเหล่าคณะวสุเทพนั้นทำผิดจริงแต่บัดนี้พวกเขาก็สำนึกผิดแล้วและคำสาปของฤาษีวสิทธิ์นั้นก็มีทางออกอยู่ในตัวของมันเองนั่นก็คือยังไงก็ตามเหล่าคณะวสุเทพทั้ง7ก็จะต้องไปอยู่บนโลกมนุษย์แต่ก็จะไม่นานนักอีกทั้งพระแม่คงคาเองก็มีชะตาผูกพันกับโลกมนุษย์อยู่แล้วนางจึงอนุเคราะห์ที่จะเป็นแม่ผู้ให้กำเนิดแก่เทพทั้ง8ด้วยตนเองแล้วก็จะปลดปล่อยพวกเขาจากโลกมนุษย์โดยเร็วทว่าในหมู่วสุเทพนั้นจะต้องมีผู้หนึ่งที่จะต้องอยู่บนโลกมนุษย์ต่อไปเพื่อรับผลกรรมที่หนักที่สุดตามคำสาปนั่นก็คือผู้ที่เป็นต้นคิดในการไปขโมยโคนันทินีซึ่งเขาจะต้องมีชีวิตยืนยาวมีเกียรติมีอำนาจแต่จะต้องแบกรับความทุกข์ความโดดเดี่ยวและหน้าที่อันหนักหน่วงไปจนสิ้นอายุไขพวกวสุเทพที่เหลือเนี่ยนะครับจึงตกลงกันว่าพวกเขาจะมอบพลังส่วนหนึ่งของตนเองให้แก่เทพทยุผู้ที่จะต้องรับกรรมต่อเมื่อเขาไปเกิดเป็นมนุษย์เขาจะได้เป็นผู้ที่มีฤทธิ์มีสติปัญญาและมีบารมีเหนือกว่าคนทั่วไปเมื่อพระแม่คงคาตบปากรับคำกับคณะวสุเทพเรียบร้อยแล้วพระแม่คงคาก็เดินทางมายังโลกมนุษย์แปลงกายเป็นสาวน้อยไปนั่งอยู่ริมแม่น้ำคงคาใกล้ๆกับเมืองหัสตินาปุระตั้งอยู่ทางทิศเหนือของอินเดียโบราณและมีท้าวสารตนุเป็นกษัตริย์ผู้ปกครองอยู่ในขณะนั้นซึ่งท้าวสารตนุนั้นนะครับก็สืบเชื้อสายมาจากตระกูลของพระพรตลูกชายของท้าวทุศยันและนางสกุลตลานั่นเองวันนั้นแหละครับท้าวสารตนุได้เดินทางไปยังแม่น้ำคงคาและได้พบรักกับพระแม่คงคาในทันทีที่พบเห็นเขาปรารถนาที่จะแต่งงานกับเธอในทันทีพระแม่คงคาเองก็ยินดีที่จะเป็นคู่ครองโดยไม่ขัดข้องแต่นางมีข้อแม้อยู่นิดนึงครับว่าท้าวสารตนุจะต้องทำสัญญากับนางว่าจะไม่สงสัยไม่โกรธเคืองหรือขัดข้องทุกการกระทำของนางหากท้าวสารตนุผิดคำสัญญาเมื่อไรเธอจะจากเขาไปในทันทีท้าวสารตนุได้ยินดังนั้นก็ไม่กังวลอะไรครับ
สัญญาเป็นมั่นเป็นเหมาะกับพระแม่คงคาทันทีในที่สุดทั้งสองก็ได้แต่งงานอยู่กินด้วยกันฉันสามีภรรยาที่เมืองหัสตินาปุระและไม่นานครับพระแม่คงคาก็ตั้งครรภ์และให้กำเนิดลูกชายท้าวสารตนุเนี่ยก็ดีใจมากแต่ทว่าพระแม่คงคากลับทำเรื่องที่แปลกประหลาดทันทีเธอพาลูกชายที่เพิ่งจะเกิดเดินลงไปในแม่น้ำแล้วปล่อยลูกน้อยให้ลอยหายไปกับสายน้ำท้าวสารตนุที่เห็นดังนั้นก็ตกใจและก็เสียใจมากแต่เมื่อนึกถึงคำมั่นสัญญาที่เคยให้ไว้กับเมียท้าวสารตนุก็ไม่อาจจะสงสัยหรือตั้งคำถามถึงการกระทำของพระแม่คงคาได้แต่ใช้ชีวิตต่อไปตามปกติจนพระแม่คงคาตั้งครรภ์อีกครั้งท้าวสารตนุก็ดีใจแบบสุดๆเช่นเดิมแต่ทว่าพระแม่คงคาเนี่ยกลับนำเอาลูกของเธอไปลอยทิ้งน้ำอีกเหมือนเดิมทุกครั้งที่พระแม่คงคาอุ้มลูกน้อยลงสู่แม่น้ำผ่านไปคนแล้วคนเล่าท้าวสารตนุที่ได้ยินเสียงทารกร้องเบาๆก่อนที่เสียงนั้นจะค่อยๆจางหายไปกับสายน้ำหัวใจของเขาก็เหมือนถูกมีดกรีดซ้ำแล้วซ้ำเล่าสุดท้ายคำมั่นสัญญาที่เคยให้ไว้กับภรรยามันก็กลับกลายเป็นโซ่ตรวนที่พันธนาการปากของเขาเอาไว้แม้เขาจะเป็นกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่แต่กลับไม่อาจจะปกป้องลูกของตัวเองได้เลยแม้แต่คนเดียวจนกระทั่งพระแม่คงคาให้กำเนิดลูกชายคนที่8ท้าวสารตนุก็ไม่อาจจะทนเห็นลูกของตัวเองถูกทิ้งน้ำได้อีกต่อไปแล้วขณะที่พระแม่คงคากำลังเดินลงไปในแม่น้ำพร้อมกับลูกชายคนที่8ท้าวสารตนุก็เข้าไปขัดขวางและก็ถามกับนางว่าทำไมเธอถึงทำแบบนี้ฝ่ายพระแม่คงคาเนี่ยก็เล่าความจริงทั้งหมดให้ฟังว่าเธอไม่ได้มีเจตนาร้ายกับลูกๆของเธอเลยแม้แต่นิดเดียวเพราะลูกๆทั้ง8ของเธอนั้นเป็นคณะเทพบนสวรรค์ที่ถูกสาปให้มาเกิดในโลกมนุษย์และเธอเองก็ลงมาเพื่อเป็นแม่ให้แก่เทพทั้ง8ได้ใช้ชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ให้น้อยที่สุดแต่พอเมื่อถึงคราวของลูกชายคนที่8ซึ่งก็คือเทพทยุผู้ที่จะต้องอยู่ชดใช้กรรมบนโลกมนุษย์ให้นานที่สุดท้าวสารตนุก็ดันมาผิดคำสัญญาเกิดข้อสงสัยในการกระทำของนางพระแม่คงคาจึงจำเป็นจะต้องเอ่ยคำร่ำลากับท้าวสารตนุโดยนางเนี่ยนะครับให้สัญญากับเขาว่านางจะนำลูกชายคนนี้กลับมาคืนให้ท้าวสารตนุในอนาคตจากนั้นนางก็อันตรธานหายไปซึ่งพระแม่คงคานั้นนะครับทุกคนพาลูกชายของเธอกลับไปเลี้ยงดูด้วยตนเองและตั้งชื่อให้กับเขาว่าเทววรตะระหว่างที่เทววรตะใช้ชีวิตอยู่กับแม่พระแม่คงคาก็ไม่ได้เลี้ยงดูลูกชายของนางเหมือนกับเด็กมนุษย์ทั่วไปนะทุกคนแต่นางพาเขาไปศึกษาเล่าเรียนกับครูผู้ยิ่งใหญ่ทั้งในโลกมนุษย์และโลกทิพย์เทววรตะเนี่ยนะครับได้ไปเรียนพระเวทและพระธรรมจากฤาษีวสิทธิ์และฤาษีจยวนะได้เรียนศาสตร์แห่งการปกครองรัฐศาสตร์และหน้าที่ของกษัตริย์จากพระพฤหัสบดีครูของเหล่าเทพและสุกราจารย์ครูของเหล่าอสูรด้วยนอกจากนี้นะครับเขาก็ยังได้เรียนวิชาทางจิตสมาธิและปัญญาชั้นสูงจากสนัตตกุมารได้เรียนวัดของนักพรตความอดทนและการควบคุมตนเองจากฤาษีมารกันและได้รับการถ่ายทอดวิชาศาสตราวุธและการรบจากปรสุรามฤาษีนักรบผู้ถือขวานและเกลียดชังกษัตริย์อธรรมเป็นที่สุดอีกทั้งยังได้รับอาวุธทิพย์และพรแห่งนักรบจากพระอินทร์ด้วยเหตุนี้แหละครับเทววรตะจึงเติบโตขึ้นมาเป็นบุรุษที่รวมเอาทั้งปัญญาของฤาษีความสุขุมของนักปราชญ์ความเด็ดขาดของกษัตริย์และฝีมือการรบของเทพนักรบเอาไว้ในคนเดียวจนกระทั่งการเวลาผ่านไป20 ปีพระแม่คงคาก็ได้พาเทววรตะโผล่ขึ้นจากแม่น้ำแล้วนำเขาไปส่งคืนให้แก่ท้าวสารตนุตามที่เคยสัญญาเอาไว้ท้าวสารตนุเนี่ยดีใจมากเลยนะครับรีบพาลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของเขากลับไปที่เมืองหัสตินาปุระและแต่งตั้งตำแหน่งให้เขาเป็นอุปราชปกครองบ้านเมืองต่อไปไม่นานครับหลังจากที่ท้าวสารตนุเลิกรากับพระแม่คงคาไปแล้ว
วันหนึ่งเขาก็ได้ไปพบรักครั้งใหม่บนเรือข้ามฟากแม่น้ำยมุนากับนางสัตยวดีลูกสาวของชาวประมงนางผู้นี้เป็นผู้ที่มีกลิ่นกายหอมเหมือนกับดอกไม้ท้าวสารตนุจึงเดินทางไปหาชาวประมงเพื่อสู่ขอนางสัตยวดีมาเป็นราชินีเคียงข้างกายทว่าชาวประมงนั้นกลับไม่ยอมยกให้นะครับถ้าหากท้าวสารตนุไม่ให้ลูกชายที่เกิดจากนางสัตยวดีเป็นอุปราชและได้เป็นกษัตริย์ปกครองเมืองหัสตินาปุระในอนาคตซึ่งท้าวสารตนุนั้นไม่อาจจะให้สัญญาข้อนี้กับชาวประมงได้เนื่องจากเขาได้แต่งตั้งตำแหน่งนี้ให้แก่เทววรตะไปแล้วท้าวสารตนุจึงต้องกินแห้วผิดหวังและก็เสียใจต้องกลับเมืองไปนั่งเศร้านอนเศร้าอยู่นานหลายวันฝ่ายเทววรตะที่สังเกตเห็นพ่อของตนเองมีสีหน้าที่ไม่สู้ดีอยู่นานวันหนึ่งครับเทววรตะจึงตัดสินใจเข้าไปสอบถามเรื่องราวของพ่อจากสารถีจนได้ทราบถึงเรื่องราวสาเหตุทั้งหมดซึ่งเทววรตะเนี่ยนะครับต้องการให้พ่อของตัวเองสมหวังในความรักเขาจึงเดินทางไปเจรจากับชาวประมงอีกครั้งโดยให้คำสัตย์สาบานกับชาวประมงว่าเขาจะยกตำแหน่งอุปราชให้กับน้องชายที่เกิดจากนางสัตยวดีและจะไม่แต่งงานมีครอบครัวไปตลอดชีวิตเพื่อจะไม่ให้มีเชื้อสายของตนเองกลับมาชิงบัลลังก์ของน้องชายคืนได้ในอนาคตทันทีที่คำสาบานหลุดออกจากปากของเทววรตะท้องฟ้าก็พลันสั่นสะเทือนสายลมเหนือแม่น้ำคงคาก็หยุดนิ่งเหล่าเทพบนสวรรค์ต่างมองลงมาด้วยความตกตะลึงเพราะไม่มีมนุษย์คนใดที่เคยเสียสละอนาคตของตนเองได้เด็ดขาดถึงเพียงนี้จากนั้นดอกไม้ทิพย์ก็โปรยปลายลงมาจากท้องฟ้าพร้อมกับเสียงสรรเสริญที่ดังกึกก้องว่านับแต่นี้ไปชายผู้นี้จะถูกเรียกว่าพีสมะหมายถึงผู้ที่ให้คำสัตย์อันน่าสะพรึงกลัวนั่นเองชาวประมงที่ได้เห็นถึงความอัศจรรย์ต่างๆที่เกิดขึ้นจากคำสัตย์ของพีสมะเขาก็ไม่ลังเลเลยครับตกลงที่จะยกนางสัตยวดีให้แก่ท้าวสารตนุทันทีท้าวสารตนุเนี่ยก็ดีใจมากๆซาบซึ้งในการเสียสละของลูกชายเป็นที่สุดด้วยเหตุนี้เองครับเขาจึงเอ่ยให้พรแก่พีสมะว่าพีสมะจะไม่มีวันตายจะไม่มีใครสามารถฆ่าพีสมะได้หากพีสมะไม่ต้องการที่จะตายด้วยตัวของเขาเองเมื่อทุกคนตกลงกันได้แล้วท้าวสารตนุก็ได้แต่งงานกับนางสัตยวดีสมใจซึ่งไม่นานครับเขาก็ได้มีลูกชายด้วยกัน2 คนอันได้แก่จิตรางคทะและวิจิตรวีระยะจนเวลาผ่านล่วงเลยไปท้าวสารตนุที่แก่ชรามากแล้วก็ตายจากไปอย่างสงบพีสมะผู้รักษาคำสัตย์ของตนเองอย่างมั่นคงก็ไม่ได้คิดจะแย่งชิงบัลลังก์ไว้เป็นของตัวเองแม้ว่าเขาจะเป็นผู้ที่มีสิทธิ์โดยชอบธรรมมากที่สุดก็ตามพีสมะเนี่ยนะครับได้อัญเชิญจิตรางคทะพระโอรสองค์โตของท้าวสารตนุกับนางสัตยวดีให้ขึ้นครองราชย์แห่งเมืองหัสตินาปุระตามที่เคยได้สัญญาเอาไว้ซึ่งจิตรางคทะนั้นก็เป็นกษัตริย์หนุ่มรูปงามมีฝีมือการรบที่กล้าแข็งและมีความองอาจสมกับเป็นสายเลือดแห่งราชวงศ์ไม่แพ้กับพี่ แต่ไม่นานครับหลังจากที่ขึ้นครองราชย์ชื่อเสียงของเขาก็เริ่มเลื่องลือไปทั่วแผ่นดินแต่ชื่อเสียงที่ยิ่งใหญ่เนี่ยแหละครับมันกลับกลายเป็นภัยร้ายแก่เขาเพราะในหมู่คนทันบนสวรรค์นั่นเองก็มีนักรบผู้หนึ่งที่มีนามว่าจิตรางคทะเช่นเดียวกันและคนทันผู้นี้นะครับเป็นผู้ที่มีฤทธิ์มากมีศักดิ์ศรีและก็มีความภาคภูมิใจในชื่อของตนเองเป็นอย่างมากเมื่อเขาได้ยินว่าบนโลกมนุษย์มีกษัตริย์หนุ่มที่มีชื่อเดียวกันกับเขาอีกทั้งยังมีชื่อเสียงโด่งดังขึ้นทุกวันคนทันผู้นี้จึงเกิดความไม่พอใจด้วยความทะนงและความถือดีคนทันผู้นี้จึงลงจากแดนสวรรค์มายืนขวางหน้ากษัตริย์แห่งเมืองหัสตินาปุระพร้อมกล่าวท้าทายด้วยถ้อยคำอันแข็งกร้าวว่าใน3 โลกนี้จะมีจิตรางคทะผู้ยิ่งใหญ่ได้เพียงแค่1 เดียวเท่านั้นเมื่อกษัตริย์นักรบผู้ไม่ยอมเสียเกียรติอย่างจิตรางคทะถูกท้าทายเขาจึงไม่อาจจะถอยหนีได้ก็เลยบังเกิดเป็นศึกระหว่างจิตรางคทะที่เป็นมนุษย์และจิตรางคทะที่เป็นคนทันขึ้น
วกเขาเนี่ยนะครับเข้าปะทะกันอย่างดุเดือดเสียงอาวุธดังก้องไปทั่วบริเวณจนพื้นดินสั่นสะเทือนและสายน้ำปั่นป่วนสงครามเนี่ยนะครับยืดเยื้อยาวนานถึง3 ปีแต่สุดท้ายกษัตริย์จิตรางคทะแห่งโลกมนุษย์ก็ต้านฤทธิ์ของคนทันไว้ไม่ไหวถูกสังหารจนตายคาสนามรบตำแหน่งราชาจึงตกไปเป็นของวิจิตรวีระยะและทำให้เมืองหัสตินาปุระต้องตกอยู่ในความโศกเศร้ายาวนานไปอีกหลายปีเลยล่ะครับเมื่อบัลลังก์แห่งราชวงศ์ว่างเปล่าโอรสจากพิธีกรรมโบราณจึงถือกำเนิดขึ้นเรื่องราวของมหาภารตะเพิ่งจะแค่เริ่มต้นเท่านั้นนะครับทุกคนเดี๋ยวมารับชมกันต่อในวันพุธนี้นะครับเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะสนับสนุนช่องดูดีนะครับก็สามารถสมัครเข้ามาเป็นสมาชิกแบบรายเดือนหรือจะส่งเป็นซุปเปอร์แตงหรือเพียงแค่กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ออกไปก็เป็นกำลังใจให้กับพวกเราอย่างมากแล้วล่ะครับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เนาะแล้วเจอกันใหม่วันพุธนี้นะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย